วิธีนำน้องหมาน่ารักแบบนี้มาไว้ในคลิปวิดีโอตินาสอนให้ไปดู So as long as I live I love you เข้ามาที่แอป CapCut บวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะจากนั้นให้เรานำคลิปวิดีโอที่เตรียมไว้นำเข้ามาค่ะแล้วคลิกเพิ่มค่ะเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนี้ได้ในคลิปนี้ได้เลยค่ะหรือถ้าจะเลือกคลิปวิดีโอที่ใกล้เคียงกันก็ได้ค่ะขนาด 9:16 คลิกถูกมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งคัดลอกค่ะจะได้คลิปวิดีโอมา2 ก้อนค่ะจากนั้นแตะที่คลิปวิดีโอก้อนแรกให้เป็นกรอบสีขาวแล้วมองหาคำสั่งภาพซ้อนค่ะเราก็จะได้คลิปวิดีโอซ้อนมาด้านล่างแบบนี้ค่ะจากนั้นมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งมาร์คค่ะแล้วเลือกแบ่งฉากค่ะแล้วคลิกกลับกันค่ะจากนั้นให้เราเลื่อนเส้นสีเหลืองขึ้นไปด้านบนตรงขอบปูนเลยค่ะแล้วจับเส้นสีเหลืองให้เอียงแบบนี้ตามขอบปูนเลยค่ะจากนั้นกดปลายสามเหลี่ยมให้ฟุ้งเล็กน้อยค่ะจากนั้นติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะแล้วให้เราย้อนกลับมาด้านหน้าคลิปวิดีโอค่ะแล้วคลิกย้อนกลับ1 ครั้งเพิ่มโอเวอร์เลย์ค่ะเราจะไปเอาน้องหมาเข้ามาคลิกเพิ่มค่ะสำหรับคลิปวิดีโอน้องหมานี้สามารถดาวน์โหลดในคลิปนี้ได้เลยค่ะแล้วเลือกคำสั่งแก้ไขค่ะขั้นตอนเลือกน้องหมาคลิกครอบตัดค่ะเลือกขนาด1:1แล้วเลื่อนน้องหมาตัวที่ต้องการมาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะแล้วติ๊กถูกค่ะเราก็จะได้น้องหมาตามที่ต้องการมาแล้วจากนั้นคลิกย้อนกลับ1 ครั้งค่ะแล้วเลื่อนหาคำสั่งคัทเอาท์ค่ะเลือกโคมาคีค่ะเลื่อนวงกลมเส้นปะดูดสีเขียวค่ะเลือกความเข้มปรับที่5ค่ะติ๊กถูกนั้นนำน้องหมามาวางเอียงตามขอบปูนแบบนี้เลยค่ะนั้นเลื่อนน้องหมาลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะเขาให้มองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งเลเยอร์ค่ะเราจะทำให้น้องหมาหายไปเลือกเลเยอร์1ค่ะจากนั้นติ๊กเครื่องหมายถูกจะเห็นว่าน้องหมาหายไปแล้วที่วิดีโอน้องหมารูปน้องหมาแตะคีย์เฟรมใส่เพชร1 เม็ดแล้วเลื่อนเส้นสีขาวไป6 วินาทีค่ะอันใช้2 นิ้วเลื่อนน้องหมาขึ้นไปบนขอบปูนเลยค่ะคีย์เฟรมก็จะทำงานเห็นเพชรสีแดงขึ้นที่6 วินาทีเราก็จะได้น้องหมาน่ารักขึ้นมาเกาะปูนแบบนี้จากนั้นให้เราคลิกย้อนกลับค่ะแล้วให้เราไปเลือกภาพสวยเรามา1 ภาพเพื่อจะใส่ลงไปในแก้วน้ำค่ะแล้วคลิกเพิ่มค่ะจากนั้นใช้2 นิ้วของเราย่อรูปให้เท่ากับแก้วน้ำนี้เลยค่ะแล้วจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่สวยงามค่ะจากนั้นมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งสไตล์ค่ะเราจะไปเปลี่ยนหน้าสวยกันเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนก็ได้นะคะตินาเลือกมังงะค่ะแล้วติ๊กถูกค่ะแล้วลากรูปของเราให้สุดคลิปวิดีโอเลยค่ะจากนั้นย้อนกลับมาด้านหน้าค่ะแล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งคัทเอาท์ค่ะเลือกลบพื้นหลังค่ะแล้วติ๊กถูกค่ะจากนั้นย้อนกลับมาด้านหน้าแล้วคลิกย้อนกลับ1 ครั้งมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งผสมค่ะเลือกคำสั่งฟิลเตอร์แล้วเลื่อนหาคำว่าแข็งค่ะจากนั้นติ๊กถูกค่ะรูปเราก็จะสว่างขึ้นแบบนี้ค่ะแตะคีย์เฟรมเพชร1 เม็ดค่ะแล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งมาร์คค่ะเลือกแบ่งฉากค่ะแล้วคลิกกลับกันค่ะแล้วกดที่ปลายสามเหลี่ยมให้ฟุ้งเล็กน้อยค่ะจากนั้นลากเส้นสีเหลืองลงมาด้านล่างแบบนี้เลยค่ะจากนั้นติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะจากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวไป10 วินาทีค่ะแตะคีย์เฟรมใส่เพชร1 เม็ดค่ะแล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งมาร์คค่ะเลือกแบ่งฉากจากนั้นเลื่อนขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะแล้วติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วย้อนกลับมาด้านหน้าคลิก1 ค่ะแล้วคลิกอีก1 ค่ะเราจะไปใส่เสียงเพลงกันแล้วให้เราเลื่อนหาระบบเสียงค่ะเลือกคำว่าแยกออกแล้วให้เราไปเลือกเสียงเพลงที่เราชอบนำเข้ามาค่ะจากนั้นเพื่อนๆจะใส่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มก็เพิ่มได้เลยค่ะ What I gotta do to make you love